สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง TJ Channel จะพาถักผ้าคลุมผมสวยๆนะคะแบบนี้ค่ะถ้าใครอยากรู้ว่าถักยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะอุปกรณ์ไหมพรมขนาด4พายผ้าคลุมผมผืนนี้ใช้ไหมพรมยี่ห้อวีนัสนะคะเพราะว่าเส้นจะค่อนข้างเล็กแล้วก็จะนุ่มค่ะเข็มโครเชต์เบอร์2/0ทำไหมพรมเป็นห่วงคล้ายเลข0ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านดึงตึงๆให้เป็นปมค่ะถักโซ่6ห่วงโซ่ถัก C ลงในห่วงโซ่ห่วงที่1นะคะตอนนี้เราจะได้ห่วงวงกลมเล็กๆซึ่งมีรูอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะต่อด้วยถักโซ่15ห่วงโซ่ค่ะหลังจากนั้นให้ถัก X 1หลักลงในห่วงวงกลมตรงนี้นะคะได้ห่วงมา1ห่วงแล้วนะคะให้ถักแบบนี้5ครั้งค่ะให้ได้ทั้งหมด5ห่วงนะคะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก X 1หลักลงในช่องเดิมค่ะได้2ห่วงแล้วนะคะต่อไปถักห่วงที่3ค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก X ลงในช่องเดิม1หลักค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก X ลงในช่องเดิม1หลักค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก X ลงในช่องเดิมอีก1หลักนะคะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งครบ5ห่วงแล้วนะคะให้จัดให้เป็นครึ่งวงกลมค่ะจัดห่วงทั้ง5ห่วงเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะผ้าคลุมผมของเราจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะต่อไปขึ้นแถวที่2ค่ะพลิกกับชิ้นงานต่อด้วยถักโซ่8ห่วงโซ่ใช้เข็มโครเชต์ดึงห่วงอันแรกขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อที่จะหาจุดกึ่งกลางของห่วงอันแรกค่ะเราไม่จำเป็นจะต้องนับจำนวนโซ่ของห่วงอันแรกนี้นะคะดูว่าตรงไหนเป็นจุดกึ่งกลางแล้วใช้เข็มโครเชต์แทงเข้าไปในห่วงโซ่อันนั้นค่ะแล้วต่อด้วยถัก C ต่อด้วยถักโซ่15ห่วงโซ่ค่ะถัก C ลงไปในช่องเดียวกันนะคะช่องเดิมค่ะ
ต่อด้วยถักโซ่15ห่วงโซ่ ถัก C ลงในช่องเดียวกันค่ะช่องเดิมนะคะ ตอนนี้ชิ้นงานของเราจะออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปถักโซ่8ห่วงโซ่ค่ะ ต่อไปหาจุดกึ่งกลางของห่วงที่2ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้เข็มโครเชต์ดึงห่วงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตรงไหนที่เป็นจุดกึ่งกลางใช้เข็มโครเชต์แทงเข้าไปในโซ่ห่วงนั้นค่ะ ต่อด้วยถัก C ค่ะ ถักโซ่15ห่วงโซ่ ถัก C ลงในช่องเดียวกันค่ะช่องเดิมนะคะ ต่อด้วยถักโซ่15ห่วงโซ่ ถัก C ลงในช่องเดียวกันค่ะ ต่อด้วยถักโซ่8ห่วงโซ่ค่ะ ต่อไปหาจุดกึ่งกลางของห่วงที่3ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ต่อด้วยถัก C ค่ะ ถักโซ่15ห่วงโซ่ ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมค่ะ ถักโซ่15ห่วงโซ่ ถัก C ลงในช่องเดิมนะคะ ตรงนี้เราจะถักห่วง3ห่วงนะคะ ถักโซ่15ห่วงโซ่ ถัก C ลงในช่องเดิมนะคะช่องเดียวกันค่ะ ตอนนี้ชิ้นงานของเราจะเห็นว่าอันที่1อันแรกเนี่ยจะมี2ห่วง อันที่2นี้ก็จะมี2ห่วง ส่วนอันที่3ซึ่งเป็นตรงกลางจะมี3ห่วงนะคะ ส่วนที่เหลือ4กับ5เนี่ยจะถักเหมือน1กับ2ค่ะ ถักโซ่8ห่วงโซ่ หาจุดกึ่งกลางของห่วงอันที่4ทำเหมือนเดิมค่ะ ถัก C ต่อด้วยถักโซ่15ห่วงโซ่ค่ะ ถัก C ลงในช่องตรงกลางช่องเดิมนะคะ
ถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดิมค่ะถักโซ่8ห่วงโซ่ต่อด้วยหาจุดกึ่งกลางของห่วงที่5ทำเหมือนเดิมนะคะถัก C ค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องตรงกลางช่องเดิมค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดิมนะคะแถวที่2ถักเสร็จแล้วค่ะชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้จะมี2ห่วงตรงนี้จะมี2ห่วงส่วนตรงกลางจะมี3ห่วงนะคะด้านนี้ตรงนี้ก็มี2ห่วงตรงนี้ก็มี2ห่วงค่ะต่อไปขึ้นแถวที่3พลิกกลับชิ้นงานถักโซ่8ห่วงโซ่ค่ะหาจุดกึ่งกลางของห่วงอันแรกนะคะทำเหมือนเดิมเลยค่ะต่อด้วยถัก C ถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมค่ะถักโซ่8ห่วงโซ่หาจุดกึ่งกลางของ2ห่วงนี้นะคะเมื่อได้จุดกึ่งกลางแล้วให้ถัก C รวบ2ห่วงเข้าด้วยกันค่ะเดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะถัก C ค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดิมช่องเดียวกันนะคะต่อด้วยถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมนะคะ
ต่อไปก็จะถักเหมือนเดิมค่ะโดยรวบ2ห่วงตรงนี้เข้าด้วยกันนะคะถักโซ่8ห่วงโซ่ถักเหมือนเดิมนะคะหาจุดกึ่งกลางของห่วงทั้ง2ห่วงถัดไปเสร็จแล้วก็ถัก C รวบห่วงทั้ง2ห่วงเข้าด้วยกันค่ะถัก C ค่ะต่อด้วยถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดิมนะคะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดิมค่ะชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปห่วงตรงกลางตรงนี้เราจะไม่จับคู่นะคะเราจะถัก3ห่วงลงในห่วงตรงกลางตรงนี้เลยค่ะถักโซ่8ห่วงโซ่หาจุดกึ่งกลางของห่วงนะคะแล้วก็ถัก C ค่ะถัก C ถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมนะคะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมค่ะตอนนี้ชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้2ห่วงตรงนี้2ห่วงตรงนี้2ห่วงตรงกลางนี่3ห่วงค่ะอีกด้านที่เหลือเราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะโดยเราจะจับคู่ห่วงค่ะส่วนห่วงสุดท้ายเราก็จะถัก2ห่วงลงบนห่วงนี้เลยนะคะถักโซ่8ห่วงโซ่หาจุดกึ่งกลางของห่วง2ห่วงแล้วก็ถัก C รวบห่วงเข้าหากันเดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะถัก C ค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่
ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมนะคะถักโซ่8ห่วงโซ่หาจุดกึ่งกลางของห่วงทั้งสองห่วงแล้วก็ถัก C รวบห่วงเข้าหากันค่ะถัก C ค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมนะคะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมค่ะเหลือห่วงสุดท้ายห่วงนี้นะคะถักโซ่8ห่วงโซ่หาจุดกึ่งกลางแล้วก็ถัก C ค่ะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมนะคะถักโซ่15ห่วงโซ่ถัก C ลงในช่องเดียวกันช่องเดิมค่ะแถวที่3ถักเสร็จแล้วนะคะชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะแถวต่อๆไปก็จะถักเหมือนแถวที่3แบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยค่ะโดยห่วงที่1เราจะไม่จับคู่นะคะเราจะเริ่มจับคู่ห่วงที่2กับห่วงที่3ห่วงที่4จับคู่กับห่วงที่5ห่วงที่6จับคู่กับห่วงที่7ห่วงตรงกลางนี้จะไม่จับคู่นะคะจะถัก3ห่วงลงในห่วงตรงกลางค่ะห่วงที่9จับคู่กับห่วงที่10ห่วงที่11จับคู่กับห่วงที่12ห่วงที่13จับคู่กับห่วงที่14และจะถัก2ห่วงลงบนห่วงสุดท้ายค่ะจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งได้ขนาดผ้าคลุมผมเท่าที่เราต้องการค่ะตอนนี้เราถักมาได้7แถวนะคะได้ขนาดผ้าคลุมผมตามที่เราต้องการแล้วค่ะต่อไปเราจะมาถักสายผ้าคลุมผมกันนะคะถักโซ่ให้มีความยาวของสายโซ่เท่ากับความกว้างของผ้าคลุมผมนะคะตอนนี้เราถักสายโซ่จนกระทั่งได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะความยาวของสายโซ่ก็จะประมาณความกว้างของผ้าคลุมผมค่ะต่อไปเราจะมาถักปลายสายกันนะคะเอาหัวแม่มือจับห่วงโซ่ห่วงสุดท้ายไว้ค่ะแล้วถักโซ่4พันหัวเข็ม2รอบแทงเข็มลงไปในห่วงโซ่ห่วงสุดท้ายควักไหมพรมดึงผ่านพันหัวเข็มดึงผ่าน2ห่วงบนเข็มพันหัวเข็มดึงผ่านอีก2ห่วงบนเข็มพันหัวเข็ม2รอบแทงเข็มลงไปในห่วงโซ่ห่วงสุดท้ายที่เดิมนะคะควักไหมพรมดึงผ่านพันหัวเข็มดึงผ่าน2ห่วงบนเข็มพันหัวเข็มดึงผ่านอีก2ห่วงบนเข็มพันหัวเข็ม2รอบแท
แทงเข็มลงไปในห่วงโซ่ห่วงสุดท้ายที่เดิมค่ะควักไหมพรมดึงผ่านพันหัวเข็มดึงผ่าน2ห่วงบนเข็มพันหัวเข็มดึงผ่านอีก2ห่วงบนเข็มทั้งหมดจะมี4ห่วงบนเข็มนะคะพันหัวเข็มดึงผ่านทั้ง4ห่วงบนเข็มถักโซ่4ค่ะถัก4ลงในห่วงโซ่ห่วงสุดท้ายช่องเดียวกันนะคะได้1ดอกแล้วค่ะถักแบบเดียวกันนี้อีก1ดอกนะคะลงในช่องเดียวกันเลยค่ะตอนนี้ปลายสายของเราเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะมาถักสายผ้าคลุมผมต่อค่ะถักซีลงไปในห่วงโซ่ทุกห่วงเลยนะคะเดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะถักซีลงในห่วงโซ่แบบนี้ทุกห่วงไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดสายโซ่เลยนะคะตอนนี้เราถักซีมาจนกระทั่งสุดสายโซ่แล้วต่อไปเราจะถักริมของผ้าคลุมผมด้านบนค่ะถัก X 1หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะถัก X ลงในช่องตรงนี้5หลักค่ะถัก X ลงในช่องตรงนี้1หลักนะคะต่อด้วยถัก X ลงในช่องตรงนี้5หลักค่ะถัก X ลงในช่องตรงนี้1หลักค่ะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงตรงกลางของผ้าคลุมผมค่ะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งถึงตรงกลางของผ้าคลุมผมแล้วนะคะตรงกลางนี้เราจะถัก X 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะต่อด้วยถัก X 5หลักลงในช่องตรงนี้นะคะถัก X 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะถัก X 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะตอนนี้ถักมาจนกระทั่งสุดแถวแล้วนะคะต่อไปเราจะถักสายผ้าคลุมผมค่ะเราจะถักเหมือนสายอีกด้านหนึ่งที่เราถักมาก่อนหน้านี้นะคะจะไม่ได้ถักให้ดูนะคะถ้าท่านใดจำไม่ได้ก็ย้อนคลิปกลับไปดูเอานะคะถักโซ่ให้มีความยาวของสายโซ่เท่ากับความกว้างของผ้าคลุมผมค่ะตอนนี้เราถักสายผ้าคลุมผมอีกด้านหนึ่งเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะปิดชิ้นงานค่ะ
ถักโซ่1ตัดไหมพรมออกค่ะแล้วเก็บชายไหมพรมให้เรียบร้อยรีดชิ้นงานด้วยไฟอ่อนๆรีดให้เรียบนะคะเสร็จแล้วค่ะผ้าคลุมผมของเราฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง DJ Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ